ด้วยนะซีฟู้ดเนี่ยดูความเป็นกุ้งดูความอยู่บนเขียงกำลังย่างใหม่ซีฟู้ดจ้ะปลาร้าจ้ะแซ่บจ้ะมือโอ้ยดอกไม้นี่ก็สวยเนาะตอนนี้เราอยู่ในสวนของเรานะคะดอกไม้ดอกอะไรคะป้าเนี่ยโหระพาเสียวปลาหมึกดูหนวดเผ็ดแต่อร่อยกินยังโอ้หยุดไม่ได้เลยหยุดกินไม่ได้เลยเราถวางขึ้นเนาะกินทั้งสองคนป๊าอย่ามานั่งเลยไม่ได้เอาก็อย่ามานั่งอ่ะร้อนพี่ก็เห็นแล้วว่าไม่เห็นคนหรอคุณเราต้องเข้าต้มเลยกลัวไม่ถนัดกินนะกินไก่อ่ะเอาพี่คิดว่าหายไปไหนเนี่ยบรรยากาศดีมากแล้วเก้าอี้นี้ไม่นั่งมันทำไมไม่นั่งนะคะไม่ในบรรยากาศก็ว่างนี่แหละเนาะเห็นจริงเนี่ยอากาศถูเลยไม่ลองทำไมอ่ะอยากกินด้วยอ่ะทำอะไรอ่ะคุณเขาขาดปลาร้าไม่ได้เลยนะใช่ไหมเอาใช่ไหมจุดนี้ใหญ่ใช่ไหมคะปวดแขวฟันไม่มีเนาะฟันนี้เป็นปากดูที่วางเขียงวางอันนี้เราเลยอย่ามองมันดิเดี๋ยวคู่สาวที่กองเนาะสาวไหนจะมาอยู่ไม่ได้ไลฟ์สดโอ้ยตามข้างนอกบ้านเป็นยังเหมือนอะไรงำทำไมว่าเขาชลบุรีเนี่ย
คือใส่ปลาด้วยนะซีฟู้ดเนี่ยดูความเป็นกุ้งจัดมากจ้างคนไปพร้อมกับปลาหมึกอยากกิน เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ดูนี่โอ้ยแล้วเราก็จะกินกันต่อนี่แหละ กินเนาะกินอีกคำหนึ่งตบท้ายก่อนไม่บอกเลยมันจบไปร้องเลย ดูบ้านที่ซื้อถึง เปิดไม่ได้ กินเยอะไหนค่ะถึงบ้านนี้ของเรา ไปละนานละแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้ยแซ่บมากปลาร้าซีฟู้ดโอ้โหกุ้ง